จากตารางซ้ายมือสีส้มตัวนี้นะครับเราต้องการ transform ข้อมูลให้กลายเป็นตารางสีเขียวโดยเงื่อนไขก็คือตารางสีส้มมันจะมีชื่อวัคซีนอยู่อย่างโปลิโอตัวนี้นะฮะแล้วก็ฟลูชื่อวัคซีนนะฮะจะต้องกระจายออกมากลายเป็นคอลัมน์นี้ทั้ง3ตัวนะฮะจากนั้นชื่อของคนแต่ละกลุ่มพวกนี้นะครับ1 2และ3ก้อนนี้นะครับต้องทำให้กลายเป็น unique list แล้วก็มาโชว์ตามกลุ่มของวัคซีนลักษณะนี้โดยที่ให้ running number ด้วย1-5เนี่ย1-5 1-5แบบนี้นะฮะส่วนเงื่อนไขในการคำนวณนะครับ notify ตรงนี้ให้ดูจากคอลัมน์นี้นะฮะโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าคอลัมน์เนี้ยมันมีวันที่นะครับก็ให้โชว์เป็น yes ลักษณะนี้แต่ถ้าไม่มีวันที่ก็คือให้โชว์เป็น no อย่างยกตัวอย่างตัวโปลิโอตัวนี้นะครับโลเปสมันไม่มีข้อมูลมันจะโชว์เป็น no ตรงนี้ฮะมันไม่มีโลเปสส่วนเงื่อนไขของคอลัมน์แอดมินคอลัมน์นี้นะครับถ้า notify มันเป็น no ให้มันโชว์เป็น NA นะฮะแบบนี้แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ให้ดูต่อว่าที่ admin date ตัวเนี้ยมันมีวันที่หรือเปล่าถ้ามันมีวันที่ลักษณะเนี้ยก็ให้โชว์เป็น yes แต่ถ้ามันไม่มีวันที่เป็น blank แบบนี้นะครับก็ให้โชว์เป็น no เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า Power Query สามารถจะจัดการข้อมูลลักษณะนี้ได้ยังไงบ้างผมโหลดข้อมูลมาใน Power Query แล้วนะครับเดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำอันดับแรกก็คือเดี๋ยวผมจะสร้างคอลัมน์เพิ่มขึ้นมา1คอลัมน์นะครับโดยข้อมูลผมจะเป็นข้อมูลของแคมป์ตรงนี้นะครับจะเป็นชื่อวัคซีนนะฮะ1 2และ3ดึงออกมาให้มันอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะจากนั้นเราจะฟิลดาวข้อมูลที่คอลัมน์นี้ลงไปสาเหตุที่เราจะทำแบบนี้เพราะว่าเราต้องการให้ชื่อวัคซีนตรงนี้นะครับมันลงมาบรรทัดเดียวกันกับชื่อ name ที่เป็นชุดของมันลักษณะนี้วิธีทำนะครับผมไปที่ add column แล้วก็ conditional column ผมเลือกเป็นถ้า camp number column camp number เท่ากับ1แล้วก็ถ้าใช่ให้มันแสดงเป็นคอลัมน์วัคซีนแล้วก็ถ้าไม่ใช่ให้เป็น null กดโอเคข้อมูลเราได้มาเป็นแบบนี้นะครับเงื่อนไขก็คือถ้า camp number เท่ากับ1มันจะโชว์ค่าเป็นคอลัมน์วัคซีนแล้วถ้าไม่ใช่เป็น null ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับจากการที่บอกว่าเราเช็คเท่ากับ1นะครับเราจะเช็คว่ามันเป็นตัวเลขหรือเปล่าผมใส่เป็น is number กด enter นะครับแล้วจากนั้นเราก็จะ fill down คอลัมน์นี้ไปที่ transform แล้วก็ fill down ผมเปลี่ยนตารางนี้นะครับเป็น main ดังนั้นตารางนี้จะเป็นตารางหลักในการใช้อ้างอิงข้อมูลนะครับขั้นตอนถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างคอลัมน์ขึ้นมา2คอลัมน์นะครับก็คือคอลัมน์วัคซีนแล้วก็คอลัมน์ name โดยที่ข้อมูล2คอลัมน์เนี้ยจะเป็นลักษณะของ cross join กันวัคซีนจะต้องมี3ข้อมูลแล้วก็ name จะต้องมีข้อมูลเป็น unique list ของ name ทั้งหมดนะครับ เราจะสร้างเป็นวัคซีนก่อนนะครับก็คือตารางตรงนี้ผมไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมฟิลข้อมูลก็คือจะเอาเท่ากับ1นะครับผมเท่ากับ1ก่อน
เราได้ข้อมูลมาแล้วว่าเท่ากับ1จะเป็นบรรทัดนี้นะครับทีนี้ผมไม่เอาเท่ากับ1นะผมเปลี่ยนเป็น is number กด enter มันก็จะฟิลข้อมูลมาที่เป็น camp number ตรงนี้ที่เป็นตัวเลขก็คือ3บรรทัดนี้นะครับเราได้มาละทีนี้เราต้องการแค่2คอลัมน์นี้ผมไปที่ remove other column ได้ไหมได้โอเคเราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับเป็นวัคซีนแล้วก็มีเลข1 2 3ลักษณะนี้นะฮะทีนี้ผมอยากลดสเต็ปนะครับผม Copy ข้อมูลก้อนนี้นะครับซึ่งเกิดจากสเต็ปนี้นะฮะผม Copy แล้วก็ผมถอยกลับขึ้นมาผม Ctrl V การอ้างอิงข้อมูลนะครับมันอ้างอิง Table Select Column แล้วก็มันอ้างอิงที่ Table ชื่อ Filter Row นะครับซึ่ง Filter Row ก็คือสเต็ปนี้ซึ่งก้อนของมันก็คือสูตรนี้นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาก้อนเนี้ยแทนค่าเข้าไปในนี้ทั้งก้อนเลยผม Copy ก้อนนี้ไปนะครับแล้วก็ผมจับยัดใส่ในนี้แล้วก็ delete ตรงนี้ทิ้งกด enter ทีนี้สเต็ปนี้นะครับ remove other column เราไม่ใช้แล้วเราลบทิ้งได้ผมได้แล้วนะครับตัวนี้ผมตั้งชื่อเป็นวัคซีนเราได้ชื่อวัคซีนแล้วถัดมาเราต้องทำชื่อของ name นะครับที่เป็น unique list ผมมาดูที่ main นิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะอ้างอิงชื่อตารางนี้นะครับผมไปที่นี้นะฮะแล้วก็ formula bar ผม refer ไปที่ main ก่อน main กด enter เราได้ main มาแล้วสิ่งที่เราอยากได้ก็คือเราอยากได้ค่าของก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้แล้วก็ก้อนนี้นะครับสังเกตว่าลักษณะมันจะคล้ายๆกันกับชื่อวัคซีนที่เราเอาเมื่อกี้นะฮะเพียงแต่ว่ามันสลับกันจากเดิมที่เราบอกว่าเราเอาตัวเลขนะครับตอนนี้เราจะบอกว่าเราไม่เอาตัวเลขวิธีทำนะครับตั้งต้นจากตรงนี้ผมฟิลตรงนี้ก่อนผมบอกว่าฟิลผมเอาเท่ากับ1ก่อนแล้วกันฟิลเตอร์โรเท่ากับ1นะครับทีนี้ผมทำเหมือนเดิมว่ามันจะ is number เช็คว่าเป็นตัวเลขหรือเปล่าได้แล้วทีนี้เราจะบอกว่ามันไม่เท่ากับ number นะครับเราก็เอา not เข้าไปครอบ not อย่างนี้นะฮะแล้วก็ enter เราได้มาแล้วตอนนี้นะฮะจากนั้นเราไม่เอาคอลัมน์อื่นนะครับเราเอาคอลัมน์ชื่อวัคซีนอย่างเดียวเราไปต่อท้ายแล้วก็ระบุว่าเราจะเอาคอลัมน์ชื่อวัคซีน VACCIN กด enter ได้ list มาแล้วทีนี้ list ตัวนี้เราต้องทำให้กลายเป็น unique list นะครับผมเอา list list ทิ้ง inct เข้าไปครอบเดี๋ยวนะมัน error พิมพ์ผิดต้องเป็น D ตัวใหญ่เราได้ list แล้วครับจากนั้นตัวนี้เราจะแปลงเป็น table นะครับ
ใช้คำสั่งเป็น table from list เปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บได้เป็น table แล้วทีนี้ table นี้เราต้อง sort ด้วยนะครับคำสั่งเดี๋ยวเราลองดูนะครับผมลอง sort table นี้ก่อนเป็น A ถึง Z อ่าเราได้ encode มาแล้วเรา copy ก้อนนี้ไปแล้วก็เรากลับไปสเต็ปก่อนหน้ากด Ctrl V ก้อน filter row ก้อนนี้ครับมันคือก้อนนี้ทั้งก้อนเพราะว่า filter row มันอ้างอิงมาจากสเต็ปก่อนหน้ามันก็คือตรงนี้นะฮะซึ่งสเต็ปนี้ครับสูตรเดิมมันคือสูตรนี้อยู่ดังนั้นผมจะเอาก้อนนี้ยกก้อนไปเลยมาวางทับตรงนี้นะครับ Ctrl V แล้วก็ผมลบทิ้งกด Enter Source Row ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วครับเราลบทิ้งได้อ่าทีนี้ตอนนี้เราได้มาลักษณะนี้แล้วแต่ว่าเอ่อผมจะเปลี่ยนนิดนึงก็คือผมจะใส่ Index Column เข้าไปนะครับผมพิมพ์ table add index column เปิดวงเล็บแล้วก็ตั้งชื่อคอลัมน์ว่า index แล้วก็ start จาก1แล้วก็เพิ่มขึ้นครั้งละ1ปิดวงเล็บ enter เราได้ index column แล้ว index column ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะช่วยในการ sort data ตอนท้าย step main ตรงนี้เราใช้หรือเปล่าตอนนี้มีอ้างอิงไหมน่าจะไม่มีอ้างอิงสเต็ปชื่อมีอ้างอิง custom เมื่อกี้เห็นแวบๆ1 2 3นี่ตรงนี้อ้างอิง custom อยู่ซึ่ง custom เราอ้างอิง main ดังนั้นตรงนี้เราควรจะอ้างอิง main ตรงๆได้ผมเปลี่ยนเป็น main นะครับก็คือตรงนี้ก้อนเนี้ยเราจะอ้างอิงมาที่สเต็ปนี้ตรงๆเลยนะฮะดังนั้น custom ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วลบทิ้งแล้วก็สเต็ปนี้ผมตั้งชื่อว่า name ตอนนี้เราได้วัคซีนแล้วก็ name มาเป็น list แล้วจากนั้นนะครับเราก็จะสร้าง unique list ของ2คอลัมน์นี้นะครับไม่ใช่2คอลัมน์2 query นะครับ2สเต็ปนี้ผมไปที่สเต็ปใหม่นะครับแล้วก็ผมอ้างอิงเป็นวัคซีนรอไว้ก่อนแล้วก็ enter จากนั้นผมจะ merge query นะครับmerge ไม่ได้กรณีนี้ต้องเพิ่ม query เข้าไปนะครับผมไปที่ view แล้วก็ custom column ผมจะจับตัว step ชื่อ name ยัดเข้าไปตรงๆเลยกดโอเคได้แล้วสเต็ปชื่อ name นะครับจากนั้นตรง add column ตรงนี้นะครับตอนนี้มันอ้างอิง custom 1อยู่แต่ว่า custom 1ของเราเมื่อกี้เราอ้างอิงไปที่วัคซีนเนี่ย custom 1เราอ้างอิงไปที่วัคซีนอยู่แต่ว่าก้อนนี้นะครับมันอ้างอิงมาที่ custom 1ดังนั้นเราจะเปลี่ยน custom 1ตรงนี้ให้กลายเป็นวัคซีนกด enter แล้วก็ custom 1ตรงนี้เราลบทิ้งนะครับไม่ใช้แล้ว
อ่าเราได้อันนี้แล้วจากนั้นเรา expand ได้เลยตรงนี้ตอนนี้นะครับสิ่งที่ได้เราได้ชื่อตรงนี้มาแล้วนะครับวัคซีนแล้วก็คอลัมน์หนึ่งตรงนี้เปลี่ยนนิดนึงนะครับผมจะเปลี่ยนเป็น name แล้วก็กด enter เราได้วัคซีนกับ name มาแล้วทีนี้เราก็จะ merge query นะครับโดยเราจะ merge ตารางนี้อ้างอิงที่ชื่อวัคซีนกับ name แล้วเราจะ merge กับตารางชื่อ main ตัวนี้นะครับโดยคอลัมน์อ้างอิงก็คือจะเป็นคอลัมน์วัคซีนแล้วก็คอลัมน์ชื่อ custom อ่ะมาตรงนี้นะครับผมไปที่ home แล้วก็ merge query ผมเลือก table อ้างอิงนะครับก็คือ table 1 table นี้แล้วก็คอลัมน์ที่อ้างอิงก็คือวัคซีนแล้วก็ name วัคซีนแล้วก็ name กดโอเคตอนนี้นะครับเราเมิดเสร็จแล้วคำสั่งมันก็คือมันบอกว่ามันอ้างอิงตารางแรกก็คือ expand column โดยที่คอลัมน์ที่ใช้อ้างอิงนะครับขอโทษครับตารางแรกเป็น expand custom คอลัมน์ที่ใช้อ้างอิงก็คือวัคซีน name ตรงนี้แล้วก็ตารางที่2ก็คือตารางเดิม expand custom แล้วก็ตารางอ้างอิงคือตัวนี้นะฮะแล้วก็มัน expand ออกมาเมื่อเสร็จแล้วมันกลายเป็นคอลัมน์ใหม่ที่ชื่อ expand custom ด้วยอยู่ตรงนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราจะแก้ไขก็คือเราจะไปแก้ไขโดยไปอ้างอิงที่ main แทนดังนั้นตัวนี้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็น main แล้วก็2คอลัมน์นี้เราจะเปลี่ยนชื่อนะครับผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น main ก่อนแล้วก็คอลัมน์นี้ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อสักครู่มันจะเป็น custom นะครับกด enter ไม่ใช่ชื่อมันสลับกันอยู่ครับตรงนี้นะฮะกับตรงนี้ตรงนี้เป็นชื่อวัคซีนนะครับตรงนี้เป็นวัคซีนแล้วก็ตรงนี้ต้องเป็น name ผมรู้แล้วผมต้องสลับตรงนี้ผมคัดแล้วก็เพสใส่ตรงนี้มันต้องเป็นแบบนี้มันถึงจะเจอโอเคได้แล้วนะฮะจากนั้นเรา expand ออกมาโดยเราจะ expand มาแค่2คอลัมน์ก็คือ notify แล้วก็ admin นะฮะกด expand เลยแล้วก็ notify admin date กดโอเคเราได้คอลัมน์มาแล้วทีนี้ติ๊กนิดหนึ่ง เวลา expand คอลัมน์นะครับมันจะบอกว่าคอลัมน์ที่มัน expand เป็นคอลัมน์ชื่ออะไรแล้วก็ชื่อใหม่ถ้าต้องการเปลี่ยนชื่อจะเป็นชื่ออะไรนะฮะดังนั้นถ้าเราไม่ได้ต้องการเปลี่ยนชื่อเราสามารถลบก้อนนี้ออกไปได้นะฮะผมจะลองลบก้อนนี้ออกไปสูตรมันจะได้สั้นลงนะฮะลักษณะนี้ enter ได้แล้วนะครับทีนี้โลจิกบ้างนะครับตอนนี้จากโจทย์นะครับเขาบอกว่า notify date ตัวเนี้ยถ้ามันมีข้อมูลให้เป็น yes แล้วก็ถ้าไม่มีข้อมูลให้เป็น no นะฮะผมไปที่ add column แล้วก็ไปที่ conditional column นะฮะแล้วก็เลือกคอลัมน์ notification date บอกมันว่าถ้ามันเป็น noun ถ้ามันเป็น noun ให้เป็น no แล้วถ้าไม่ใช่ให้เป็น yes คอลัมน์ใหม่ผมตั้งชื่อว่าเป็น notify
IED กดโอเคตอนนี้นะครับข้อมูล now มันเป็น no นะอันนี้ now เป็น no นะครับส่วนที่ไม่ใช่ now มันเป็น yes ทั้งหมดถัดมาเงื่อนไขถัดมานะครับเราจะสร้างเงื่อนไขของแอดมินโดยที่เงื่อนไขก็คือถ้า notify มันเป็น no นะครับมันต้องขึ้นเป็น NA แล้วก็ถ้ามันเป็น yes แต่ว่าแล้วก็นะฮะถ้า notify เป็น yes แต่ว่าตรงนี้ไม่มีข้อมูลมันต้องเป็น no แล้วก็ถ้า notify เป็น yes แต่ว่าแอดมินมีค่าส่วนที่อยู่ตัว notify จะต้องตัวแอดมินจะต้องกลายเป็น yes นะฮะวิธีทำนะครับไปที่ add custom add column แล้วก็ conditional column อีกรอบหนึ่งผมไปเลือกเงื่อนไขก็คือคอลัมน์เราต้องบอกอะไรก่อนเราต้องบอกว่า notify ก่อนคอลัมน์ชื่อ notify มันเป็น no หรือเปล่าถ้าเป็น no เราจะให้มันแสดงเป็น NA แล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็ให้เช็คอีกรอบว่าแอดมินนะฮะมันเป็น null ไหมซึ่งถ้าเป็น null จะให้แสดงเป็น no แต่ถ้าไม่ใช่ให้แสดงเป็น yes แล้วก็คอลัมน์นี้นะครับผมตั้งชื่อว่าเป็น administer กดโอเคเราได้ข้อมูลตามที่ต้องการแล้วจากนั้นเราต้องซอร์สข้อมูลด้วยนะครับการซอร์สข้อมูลก็คือมันต้องซอร์สสองคอลัมน์นี้ร่วมกันนะฮะเราสร้างอินเด็กซ์ไว้แล้วรอไว้สองคอลัมน์นี้แล้วเราเมิร์จตัวนี้ได้เลยนะครับผมสร้างเป็นคอลัมน์ใหม่กดนะฮะแล้วก็ผมเป็น add คอลัมน์แล้วก็เมิร์จคอลัมน์สร้างเป็นคอลัมน์ใหม่ดีกว่าแล้วก็กันด้วยจุดนะฮะกดโอเคแล้วก็เราซอร์สตามคอลัมน์นี้โอเคทีนี้เราเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการนะครับก็คือคอลัมน์นี้คอลัมน์แรกคอลัมน์ที่สองคอลัมน์ที่สามแล้วก็สี่ห้าคลิกขวา remove other column จากนั้นเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะฮะอันนี้เป็น camp number ส่วนอันนี้เป็นวัคซีนถูกแล้วอันนี้เป็น name notice โอเคน่าจะได้แล้วผมกด close and load เลยผมโหลดข้อมูลออกมาแล้วนะครับข้อมูลอันนี้เป็นโจทย์นะครับอันนี้คือผลลัพธ์ที่เราคิวรี่ออกมาสังเกตว่าข้อมูลตรงกันเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ